น่ารักมากแต่กระถางต้นไม้ล้มไปแล้วนี่น่ารักมากขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะแล้วก็ทุกคนใครยังไม่กดติดตามรีบกดแล้วก็รีบกดแชร์กดไลค์เลยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนพวกเราชอบครอบครัวแฟมิลี่เจเจอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาทำของจิ๋วเป็นฟาร์มนะคะของจิ๋วมีเยอะแยะเลยมีโคนมีอะไรอันนี้ก็จะเป็นก้อนหินเปียกค่ะมาเริ่มทำกันเลยอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ตัดที่อะไรเนี่ยอันนี้ไม้บรรทัดไอหินเอาหินก้อนใหญ่ๆเลยต้องเอานี้มาลองใส่หินก้อนใหญ่ๆไปก่อนนะคะแล้วค่อยตามด้วยก้อนเล็กโอ้ก้อนนี้ก้อนใหญ่มากไหนหินก้อนใหญ่ๆเลยก้อนใหญ่ใกล้หมดแล้วเหลือแต่ก้อนเล็กแล้วพอนะนี่ก็เริ่มแต่ก้อนกลางไปแล้วนะคะก้อนกลางมีเยอะมากเลยนะคะ